อบเลยครับหวานได้อีกนี่โคตรเลยนะกินช้อคุยเกินหนูว่าเดี๋ยวบ้านเอาไว้ลาบไหนล่ะรถใหญ่ๆมาแล้วปีกุลอยู่นี่ขึ้นงานเลยครับเดี๋ยวพอย่างไปเลยครับไปเลยลงไปเรื่อยตกแต่งแล้วก็เพื่อถวายในหลวงก่อนที่จะมีพระราชทานเพลิงพระศพในอีกไม่กี่วันข้างหน้าตอนนี้ทางหนองบัวพระเจ้าหลวงเพราะเคยเป็นสถานที่รับเสด็จครั้งหนึ่งครับตอนนี้มีดำเนินการยังไงบ้างครับท่านครับคือสถานที่แห่งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระบรมอินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้นำพระราชกานุกะนะครับพระนางอินดิแห่งประเทศเดนมาร์กได้เสด็จมาพักผ่อนพระอริยบทเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2505 นะครับทางพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอดอยสะเก็ดตำบลเชียงรอยก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับก็นำเอาพระราชกรณียกิจนะครับภาพถ่ายที่ท่านเคยเสด็จมาที่หนองบัวพระเจ้าหลวงแห่งนี้นะครับมาแสดงนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ดูประกอบกับเป็นช่วงยี่เป่งของเชียงใหม่เราก็ได้ประดับประดาด้วยรูป 12 นักษัตริย์ซึ่งเป็นรูปของประจำปีเกิดของทุกท่านแต่ละปีนะครับซึ่งเราเริ่มแต่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะและใช้ดอกดาวเรืองทั้งหมดอยู่ 10,000 ดอกนะครับที่ตกแต่งให้เกาะกลางหนองบัวแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ให้พี่น้องประชาชนได้มาเยี่ยมชมครับผม